สวัสดีครับวันนี้มาเจอกันอีกแล้วกับผมจ่าชินทั้งมั่ววันนี้มีของดีมาให้เล่นใครสนใจตะกิดได้อาจเทคโนโลยีไม่ใหม่หรอกแต่มันมีประโยชน์กุญแจแบบมีการขโมยเอาไว้ล็อกที่นิดเบรกได้สำหรับรถที่ไม่มีเสียงการขโมยเสียงการขโมยใช้งานยังไงปั๊บเนี่ยมันก็จะมีตัวแม่กุญแจที่มันมีระบบเสียงอยู่ในนี้กับสายร้องสายคล้องเวลานั้นเราก็เอาเนี้ยไปคล้องที่ดิสเบรกรถเสร็จแล้วก็ในตัวเนี้ยมันจะมีฝั่ง2ฝั่งดังกับไม่ดังเราฝั่งดังถ้าเวลาเราจะใช้งานเราฝั่งดังใส่เวลาเราเนี่ยใกล้ๆพอเวลาเราใช้งานเราเอาใส่เข้าไปกดมันจะได้ยินเสียงดังตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดพอล็อกเสร็จมันก็จะดังตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดคราวนี้เวลาเราจอดรถอยู่กับที่มันจะไม่ดังพอมีใครไปขยับรถเราเราต้องมาปลดล็อกไอ้ตัวนี้ตัวสายเนี่ยมันจะมีทางที่ดังกับไม่ดังก็คือเห็นไหมมันจะมีร่องเห็นไหมมันจะมีร่องอยู่ถ้าเอาข้างร่องเนี่ยใส่ลงไปครับล็อกเนี่ยคือเวลาเอาเก็บเข้าบ้านเนี่ยมันจะไม่ดังยังไงก็ไม่ดังไม่ดังแต่ถ้าเวลาใช้งานเราก็มาปุ๊บกลับด้านด้านนี้มันไม่มีร่องร่องที่กดสวิตช์ไซเรนเราก็กลับด้านพอเรากลับด้านเรากดลงไปจะได้ยินเสียงเติร์ดเติร์ดพอเราล็อกมันก็จะได้ยินเสียงเติร์ดเติร์ดเติร์ดอันนี้คือทำงานแล้วพอเวลาที่ใครจะมาคล่อมรถหรือยกรถเสียงการขโมยมันก็จะดังเราก็ต้องมาปลดล็อกเพื่อให้มันไม่ดังให้มันหยุดดังมันก็จะดังจนกว่าฐานชุดวงจรฐานข้างในมันหมดเวลาเราออกจากบ้านเราเก็บเราก็เอาข้างที่เป็นร่องเนี่ยล็อกมันก็จะไม่ดังนี่มาเดี๋ยวมาเทสให้ดูนี่เราก็จะล็อกเอาข้างดังพอเวลามีพอมีคนมายกรถเสียงมันก็จะดังใครสนใจสะกิดมาเลยราคาเบาๆเอาไว้ไม่ต้องไปหาเบิกไซเรนแล้วเอาไว้จอดที่บ้านหรือจะพกไปก็ได้ไปจอดที่ห้างก็ล็อกเวลานั้นก็กลับด้านสายอยู่มันก็จะไม่ดังโอเคแล้ว